Hey let's mingle 我是弟弟是你弟我ชื่อปอเติ้งหวีปอครับวันนี้นะครับเรามาถ่ายนิตยสารของมิงเกิลกันนะครับเป็นไงบ้าง4 ลุคชอบอันไหนสี่ลุกเลยก็ชอบอันไหนเหรอชอบที่สุดน่าจะครับผมชอบที่สุดน่าจะเป็นลุคที่3ลุคที่เป็นแบบออกแบบ ใส่สูท ไทยๆใส่สูทหน่อย อ๋อคือตีอะไปใส่แว่นด้วยลุคเนี้ยคือ ใช่ เดียวสุดใจครับเอาเป็นลุคแรกเลยครับ ชุดนอน อ่า เพราะว่าได้ถ่ายบนเตียงด้วย ครับ ก็ที่จริงตั้งแต่ออกกองผมว่าเราสนิทกันขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเวลากี่เดือนนะตั้งแต่กลางปีที่แล้วปะ ตั้งแต่ เดือน กรกฎาเพิ่งปิดกล้องไปเอง ก็เหมือนเราอยู่ด้วยกันทุกวันเลยเงี้ย อยู่ด้วยกันแบบแทบจะตลอดเวลาเลยอะ ใช่ ทั้งพาร์ทนักแสดงทั้งพาร์ทศิลปินเลย ใช่ ติครับ TEE ที่ปอเปียะมั้ง ใช่ผมเป็นถ้าผมเป็นแฟนคลับตีผมคงชอบที่เทสนะครับแบบ แบบการถ่ายรูปการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์อะอืม เอาจริงถ้าติดเป็นแฟนคลับพี่ปอคงภูมิใจเพราะว่าพี่ปอเก่งเนี่ยแบบว่าทำถึงบางอย่างแบบเขาเรียกว่าทำออกมาให้ดูแบบให้ดูดีดูแบบดูตั้งใจเขาเป็นคนตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย โมเมนต์การทำงานครั้งแรกครับของปอนะเป็นถ่าย cover เพลงหนึ่งตอนนั้นตี 2ตี 3แล้วมั้งครับน่าจะอ่อมแหละทุกคนอ่อมมาหมดเลย แต่ว่ายังมีน้องที่ยังแบบดูสู้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยดูตั้งใจทำงานดีเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเราได้ร่วมงานกันได้ในอนาคต รู้สึกว่าวันแรกที่เจอพี่ปอแบบ ก็รู้ว่าเขามีสิ่งนั้นอะไรเงี้ยแล้วแบบทำความรู้จักเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่า น่าจะอยากทำงานกับพี่คนนี้ ผมว่าน่าจะเป็นเซนส์อะไรสักอย่างครับ มันมีทั้งมันมีทั้งแบบเรื่องพาร์ทความสามารถด้วย แล้วก็มีทั้งแบบความสบายใจด้วยอะไรเงี้ย ใช่คือเอาจริงๆตอนนั้นเรายังแบบไม่สนิทกันเลยอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าพอเราอยู่ด้วยกันอะมันไม่ได้แบบรู้สึกต้องมาเก่งหรือว่ารู้สึกที่มันต้องกังวลอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย ก็คงอยากให้ทุกอย่างมันดีแบบนี้แหละ แล้วก็อาจจะได้ทำอะไรมากด้วยกันมากขึ้น ใช่ นี่อาจจะมีคอนด้วยกันได้แบบไปทำงานแบบต่างประเทศด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ย ข้อนี้ก็เห็นด้วยตรงที่แบบว่า ก็อยากเป็นพาร์ทเนอร์กันต่อไปแบบเรื่อยๆแบบนี้แบบมีความสบายใจกันต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ทำงานอะไรที่มันแบบท้าทายความสามารถเรามากขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่าแบบตั้งใจพัฒนาสิ่งต่างๆไปด้วยกัน ใช่ ใช่ครับ ถ้าเป็นฝ่ายผมคงอยู่นิ่งๆก่อน แล้วแบบนั่งคิดก่อนว่า อันนี้คือแบบเป็นอะไรนะหรือว่าอะไรยังไง แต่สุดท้ายผมว่าเราต้องรีบเคลียร์กัน แบบไม่ชอบให้ค้างคากันทั้งคู่อะแบบคุยกันตรงๆเลย ใช่ แต่ว่าน่าจะเป็นการที่เดินเข้าไปคุยดีๆแล้วแบบขอโทษอะไรอย่างเลยเล่นด้วยกันคือบทมัธยมกับบทเด็กวิทย์บาโย เสื้อช็อป เด็กชอบเด็กใช้วิทย์บาครับ ครับก็ผมก็มีเหมือนกันแบบของตีก็อยากลองทั้งมัธยมทั้งใส่เสื้อช็อปเลย แล้วก็แนวอื่นๆเอาจริงไม่ได้มีแบบแนวที่แบบชัดเจนตายตัวแต่ว่าอยากได้บทอะไรที่มัน ไม่ได้อยากเป็นนักธุรกิจต่อจากพ่อนะแต่ว่าจำเป็นต้องเป็น แบบจริงๆแล้วคือประธานบริษัท จริงๆแล้วประธานบริษัท ถ้าในพาร์ทซีรีส์ก็คงเป็นเรื่องของการชมการแสดง ใช่ ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ เรื่องเพลง เรื่อง การแสดงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทุกอย่างที่พี่เขาชมมันทำให้เราแบบรู้สึกแบบหายเหนื่อยจากการช่วงที่เราถ่ายซีรีส์มากๆหรือว่าถ่าย MV ที่เราแบบว่าไปแอบทำกันลับๆแล้วแบบต้องการให้มันดีแล้วปล่อยมาให้พี่ๆดูอะไรเงี้ยแล้วแบบสุดท้ายมันได้รับคำชมที่เราแบบว่ารู้สึกว่าทำให้เราแบบ มันแบบเฮ้ยมันคุ้มค่าอะไรเงี้ย มันแบบ แล้วก็ทุกครั้งที่เราทำอะไรเราแบบเวิร์คฮาร์ดกับมันมาก ใช่ ๆเราซ้อมอะไรค่อนข้างเยอะเลย แล้วทุกคนเห็นก็ดีใจ โหช่วงนี้คืออยากจะมีแฟนคอนของตัวเอง ใช่ แบบว่าพวกเราทั้งคู่เลย
เคยเคยคุยกันไว้ตั้งแต่ เคยคุยกันไว้ตั้งแต่แบบ แรกๆเลย แรกๆ ที่เป็นพาร์ทเนอร์ ที่ กั เป็น นพาร์ทเนอร์กันเลยแบบว่าเราชอบร้องชอบเต้นเหมือนกัน ชอบหลายๆอย่างเหมือนกันแบบถ้าวันหนึ่งมีแฟนคลับของตัวเองแบบคงดีใจมากเลย ใช่ครับแบบถ้าผมตั้งแต่เนี่ยเราเคยขึ้นแบบฮอลล์ใหญ่ๆนู่นนี่มามากแบบมาหลายที่แล้วเลยแต่ว่าของตัวเองจริงๆยังไม่เคยมีเลย ใช่ มันก็อยากมีของตัวเอง เที่ยวจีนเหรอตีนึกออกนะ ไปไหนอ่ะ ถ้าตีไปเที่ยวจีนอะตีพูดตลอดเลย มีที่หนึงอยากไปคือกำแพงเมืองจีน กับ อ๋อ กับที่มันเป็นเหมือนปราสาทหรือวัดอยู่กลางน้ำอะครับ ที่เป็นปราสาทหรือกลางวัดอยู่กลางน้ำที่อยู่ในเรื่องนางพญางูขาวอะ อ๋อ เคยเห็นปะ นึกภาพออกแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน แต่ไม่รู้ว่าที่นี่แต่มันเป็นที่จีนเนาะ ใช่ตอนนี้เราอยู่ในเกมสลับคำถามสลับกันตอบ เย้กติกาก็คือตีหยิบขึ้นมา3คำถามให้ แล้วพี่จะตอบ ตอบ แล้วพี่ก็หยิบ3คำถามให้ติตอบ ใช่ครับ เริ่มกันเลย มาให้เริ่มก่อน ต่อ แพ้เริ่มก่อน จบ อีกฝ่ายกลัวหนาว vs กลัวร้อนมากกว่ากันถามพี่ หมายถึงตัวตี คือ ปะ ใช่ อีกฝ่ายน่ากลัวร้อนมากกว่า เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ รู้ใจปะล่ะ ใช่กลัวตีกลัวร้อนมากกว่าพี่ปอน่าจะกลัวร้อนมากกว่า ใช่ บอกข้อดีของอีกคน3ข้อภายใน5วินาที หุยเก่ง 3 น่ารัก หนึ่ง เออ โอเค เก่งน่ารักจริงใจ อ่ะ โพสิทีฟโอ้โห สีที่คน คำถาม ชอบ ไม่มีอะไร คือ เลย อะไร สีม่วง โอ้ น้ำเงินก็ชอบ โหมาตาพี่แหละ เวลากินข้าว อีกคนเป็นสาย กินเลย vs ถ่ายรูปก่อน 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 เมนูโปรดของอีกฝ่ายคือเมนูอะไร โอ้มากาเซเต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  ชอบแมวหรือชอบหมา อันนี้คืออีกฝ่ายปะก็คือตัวผม น่าจะชอบหมานะคนเนี้ย รู้ได้ไงอ่ะ ฮะ รู้ได้ไง เดาเอาไง อ๋อ เออ เดาจากอะไร ก็ปีมรักหมาไง อ้าวจอมหมาใช่ไหมตอบเร็วตอบ ก็ดี เออ หมาก็ดี หมาอะไรอ่ะ เดี๋ยวให้มินก็ไปใส่ เนี่ยเห่าสักทีดิแบบ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือ ครับสำหรับเกม ได้3พี่ปอได้3ฝากด้วยนะครับทุกคนกับนิตยสารเกินนะครับผมบ ครั อบ กเลยว่ามีหลายลุคมากๆที่พวกเราชอบนะครับ ใช่ครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าจะมีลุคไหนกันบ้างนะครับ ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับทุกคน ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย